ไปเที่ยวกันดีกว่าไปดูสถานที่ที่มันสวยงามพาเข้าวัดเข้าวากันหน่อยอยู่ที่จังหวัดอ่างทองครับความว้าวของที่นี่นะครับก็คือกำแพงโบสถ์ครับที่วัดยางตำบลห้วยไผ่อำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองนี่เห็นไหมเป็นรูปเรือเลยอ่ะสวยมากเขาสร้างกำแพงโบสถ์เป็นทรงเรือสำเภาลอยน้ำสุวรรณนาวาสวรรค์สร้างเมื่อ20 ปีที่ผ่านมาครับลองไปถามท่านนี้พระครูประกาศิษฐ์ธรรมคุณเจ้าอาวาสวัดยางก็เล่าว่าตัวพระอุโบสถที่มีฐานโค้งเป็นเรือสำเภาลอยน้ำนี่นะครับเกิดจากแนวคิดที่คนไทยเชื้อสายจีนสมัยก่อนเนี่ยนั่งเรือสำเภามาจากเมืองจีนมาตั้งรกรากที่ประเทศไทยมาแบบเสื่อผืนหมอนใบในสมัยก่อนปัจจุบันเนี่ยนะครับหลายๆคนก็ร่ำรวยกันไปส่วนบางคนเนี่ยก็ยังมีแต่เสื่อผืนหมอนใบเหมือนเดิมคุณก็มีเสื่อใบหมอนผืนแล้วตอนนี้แซวเล่นแต่ว่าส่วนใหญ่คนจีนที่เข้ามาในยุคก่อนสมัยก่อนขยันมากแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยโอ้โหมีธุรกิจอะไรกันก็ว่ากันไปนะครับนี่แหละครับคือเรื่องราวของคนจีนที่เขาอพยพมาที่เมืองไทยก็เลยมาสร้างโบสถ์แบบนี้ขึ้นมาเพื่อรำลึกถึงบุญคุณของเรือสำเภาแล้วก็แผ่นดินที่อยู่แล้วก็ตั้งพระอุโบสถที่มีฐานโค้งเป็นเรือสำเภานะครับปัจจุบันเนี่ยทางวัดได้บูรณะปฏิสังขรณ์เป็นโบสถ์ที่ลอยอยู่ภายในน้ำเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาของสงฆ์และสถานที่ท่องเที่ยวอีกด้วยโอ้ดีจังเลยก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยนะคะครับเอาจริงๆนะอุโบสถที่เป็นรูปเรือเนี่ยบางจังหวัดผมเคยเห็นบางพื้นที่อยู่เหมือนกันอยู่น่าจะจำไม่ผิดแถวบางเลนนะถ้าผมเคยไปนะถ้าผมจำไม่ผิดนะดิฉันหลายๆที่เหมือนกันนึกออกที่หนึ่งแถวเทียนทะเลวัดถ้าจำไม่ผิดเทียนทะเลซอย26หรือยังไงเนี่ยนะคะจะเป็นแบบทรงเรือแบบนี้เหมือนกันคือแต่ละที่แต่ละจังหวัดเขาก็จะมีรูปทรงของพระอุโบสถที่มันแตกต่างกันไปเดี๋ยวเราก็จะนำมาให้ชมได้ติดตามมีความสวยงามด้วยนะคะถ้าเกิดว่าเราไปเที่ยวแต่ละจังหวัดเนี่ยก็อย่าลืมเข้าไปดูวัดต่างๆด้วยเพราะว่าวัดเนี่ยมันมีความสวยงามมากไงเดี๋ยวนี้คือทางวัดเขาก็มีกุศโลบายที่อยากจะเชิญชวนให้ประชาชนเข้าวัดทำบุญกันมากขึ้นมีการประดับประดาตกแต่งทำโบสถ์ทำอะไรต่างๆที่มันเป็นแบบอะไรน่ารักสวยงามเนี่ยให้เราเข้าไปแล้วก็รู้สึกสงบจิตสงบใจด้วย